สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับตัวนี้นะครับ ASUS ZenBook Pro 14 OLED ขั้นแรกเดี๋ยวมาถอดรหัสชื่อรุ่นตัวนี้ก่อนนะครับ ZenBook นะครับก็จะเป็นตัวโน้ตบุ๊กของ ASUS ตัวที่เป็นดีไซน์บางเบาหรูหราสำหรับทำงานนะครับแล้วก็ Pro ก็คือจะเป็นตัวที่แบบสเปคแรงนะครับมีการ์ดจอแยกแล้วก็14คือขนาดหน้าจอเขาครับ14 นิ้วส่วน OLED นะครับก็คือชนิดหน้าจอที่เขาใช้นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ ASUS ZenBook Pro 14 OLED นะครับก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่หน้าตาหรูหราสำหรับครีเอเตอร์นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้สเปคเขาดีมากครับมาพร้อมกับ i9 Gen 13แล้วก็มีการ์ดจอแยก RTX 4060 ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มจากงานดีไซน์ก่อนนะครับตัวนี้เขาก็มาดีไซน์แบบตัว ZenBook ปี 2023 นะครับคือหรูหราสวยงามพรีเมียมนะครับพร้อมกับโลโก้ใหม่ของเขาสวยมากเลยเรื่องความหนานะครับก็เรียกว่าค่อนข้างจะบางทีเดียวเชียวนะครับส่วนน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 1.6 กิโลกรัมนะครับถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กจอ 14 นิ้วทั่วไปจะดูว่าน้ำหนักเยอะนิดนึงแต่อย่าลืมว่าตัวนี้เขามีการ์ดจอแยกด้วยนะครับแปลว่าเขาจะต้องมีระบบระบายความร้อนที่ดีมากนะครับซึ่งพอมองแล้วแบบทำอยู่ที่ 1.6 นี่ถือว่าเบามากเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเทสกับโน้ตบุ๊กทุกรุ่นนะครับก็คือการเปิดฝาครับตัวนี้เขาสามารถเปิดฝาด้วยมือเดียวได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าผมชอบมากเลยการเปิดด้วยมือเดียวทำให้แบบการทำงานต่างๆนะครับสะดวกสบายนะครับเราให้ดูนะครับตัวฝาเขาจะเปิดได้เนี่ยครับกลางประมาณนี้ครับ60-70 องศานะครับกลางศูนย์สุดนะครับจะไม่สามารถหักแบบ180ได้นะตัวนี้สำหรับหน้าจอครับอย่างที่บอกเป็นหน้าจอ OLED ครับผม14 นิ้วความละเอียดที่ 2.8K ครับเรื่องสีสันนะครับตัวนี้แสดงผลสีได้ 100% DCI-P3 นะครับและตัวนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์ My ASUS นะครับที่สำหรับปรับตั้งค่าต่างๆนะก็จะมีให้ปรับตัวทำ Color Temperature ได้นะครับแล้วก็สามารถปรับตัว Color Gamut ได้ด้วยนะครับจะเลือกเป็น sRGB เลือกเป็น DCI-P3 พวกนี้ได้เลยครับผมส่วนตัว refresh rate ตัวนี้ให้มาที่120 Hz เลยแล้วความสว่างตัวนี้อยู่ที่600 นิตนะครับก็สามารถเอาไปทำงานกลางแจ้งได้แบบสบายๆเลยครับผมแล้วตัวนี้กระจกหน้าจอนะครับเป็นกระจก Gorilla Glass ด้วยครับผมข้างบนก็เป็นกล้องนะครับตัวนี้กล้องเขาเป็น Full HD นะครับผมแล้วก็มีตัว IR มาด้วยก็คือสามารถใช้เป็น Windows Hello ปลดล็อกเครื่องด้วยการสแกนใบหน้าได้ครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับไมโครโฟนเป็น3ตัวนะครับเดี๋ยวเราลองไปเทสตัวไมค์กับตัวเว็บแคมของรุ่นนี้กันครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นภาพแล้วก็เสียงจากกล้องเว็บแคมของ ASUS ZenBook Pro 14 OLED นะครับผมอัดด้วยกล้องเว็บแคมของเขา Full HD นะครับแล้วก็ไมค์ตัว3ตัวที่เขาติดมากับตัวเครื่องนะครับเสียงภาพที่ได้เป็นอย่างที่เห็นกันอยู่นี้เลยครับผมโอเคครับผมส่วนลำโพงตัวนี้นะครับก็จะเป็นสเตอริโอนะครับอยู่ด้านล่างตัวเครื่องนะครับ2ตัวนี่นะ1 2นะครับแล้วตัวนี้ก็จูนเสียงโดย Harman Kardon ด้วยครับผมเสียงก็ดีเลยครับสมราคาลงมานะครับตัวคีย์บอร์ดก็จะมีไฟแบ็คไลท์ให้นะครับผมตัวคีย์บอร์ดนี่ก็พิมพ์ดีเลยนะครับผมลงมาก็จะเป็นตัวทัชแพดนะตัวทัชแพดต้องบอกว่าเขาทำมาไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับและสังเกตว่ามุมซ้ายบนของทัชแพดนะครับก็จะมีดีไซน์กลมๆแปลกๆมานะครับตัวนี้คือตัว ASUS Dial นะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะเอาไว้ให้เราสำหรับเข้าถึง tools ต่างๆได้รวดเร็วขึ้นนะครับวิธีการใช้งานนะครับจะเห็นว่าขวาบนเขาจะมีโลโก้หนึ่งคล้ายๆลูกโลกนะครับวิธีใช้คือเราให้ปัดตรงโลโก้ลงนะตามลูกศรที่มีอยู่ในรูปเลยนะครับตัวไฟตรง ASUS Dial นะครับมันจะสว่างขึ้นนะครับแล้วเราก็สามารถใช้ได้นะครับเลื่อนมาปัดมาดูนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลายแอปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแอปฝั่ง Adobe ทั้งหลายนะครับที่แบบตัดแต่งภาพวิดีโอทำกราฟิกทั้งหลายหรือพวก Office ก็ได้หรือจะใช้ในการควบคุมเพลงก็ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายคือตัวนี้เขาสามารถเข้าไปตั้งค่าในซอฟต์แวร์ของเขาเองก็ได้นะครับแบบตั้งแบบแมนนวลได้เลยสำหรับการใช้งานจริงกับ ASUS Dial ตรงนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่แบบปกติไม่ค่อยกดคีย์ลัดอะไรอยู่แล้วนะครับก็เลยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะแต่ใครที่แบบคนใช้คีย์ลัดคล่องๆนะผมว่าตัวนี้เวิร์กมากๆเลยสิ่งต่อไปเรามาดูกันที่พอร์ตเชื่อมต่อดีกว่านะแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกันเรื่องแบบสเปคและใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อเดี๋ยวผมให้ดูทางไหนก่อนดีทางซ้ายก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวช่องใหญ่สุดกลมๆมาเนี่ยครับก็คือเอาไว้ต่อเสียบแบตนั่นเองนะครับต่อมาเป็น HDMI นะครับตัวนี้ HDMI 2.1 ครับผมแล้วก็เป็น USB-A ตัวนี้เป็น USB-A เป็น 3.2 Gen 2 ครับแล้วก็ช่องหูฟัง 3.5 นะครับอีกฝั่งนึงตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับจะมี USB Type C ไม่2ช่องนะครับตัวนึงจะเป็น 3.2 Gen 2 ส่วนอีกช่องนึงนะครับก็เป็น Thunderbolt 4 นะครับเจ๋งมากๆช่องใหญ่นะครับเป็นตัวช่องสำหรับใส่ SD card reader นะครับรองรับ UHS 2 ด้วยนะครับก็ครีเอเตอร์น่าจะชอบกันนะครับเพราะเราสามารถถอดการ์ดจากกล้องมาใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปพกตัวอ่านการ์ดแยกใดๆเลยนะครับครบครันในตัวเดียวนะครับผมนี่ก็เป็นพอร์ตทั้งหมดเดี๋ยวมาดูสเปคก่อนนะครับตัวโปรเซสเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็น Intel Core i9 13900 รหัส H นะครับผมมี TDP อยู่ที่70 วัตต์ครับการ์ดจอนะครับเป็น NVIDIA RTX 4060 นะครับ8 GB เลย
แล้วก็รองรับตัว NVIDIA Studio ด้วยครับแล้วก็มาพร้อมกับ Max Switch ด้วยนะครับผมสำหรับการระบายความร้อนนะครับก็จะมีพัดลม2ตัวนะครับเป็นพัดลมตัว CPU ตัวนึงพัดลม GPU ตัวนึงนั่นเองนะครับผมมีท่อ Heat Pipe มาให้5ท่อครับแรมให้มา16 GB นะครับเป็น LPDDR5 ฝังเป็น On Board นะครับตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ส่วน SSD 1 TB นะครับเป็น NVMe นะครับ PCI Express C นะครับตัวนี้เปลี่ยนได้ครับพร้อมกับ Windows 11 แล้วก็ Office 2021 Home and Student Edition ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยมาพูดถึงการใช้งานจริงกันบ้างนะครับตัวนี้อย่างแรกคือหน้าจอของเขาที่ต้องพูดถึงก่อนเลยจอสวยมากเป็น OLED นะครับแล้วก็สบายตาแล้วก็สว่างใครใช้แบบนอกสถานที่อะไรคืออันนี้สะดวกมากๆชอบมากๆเลยนะครับคือใครไม่เคยลองใช้หน้าจอ OLED บนโน้ตบุ๊กเนี่ยอยากให้ลองมากมันดีกว่าจอ LCD จริงๆนะอันนี้พูดกันแบบจริงๆเลยผมชอบแบบติดใจเลยการใช้งานนะครับผมก็ไปเทสการใช้งานจริงเลยละกันนะครับเอาเป็นการใช้งานที่ผมคิดว่าผมได้ใช้หนักหนาที่สุดของเขาแล้วก็คือการเอาไปตัดต่อวิดีโอนะครับคลิป 4K ผมก็ไปตัดตอนแรกคลิปก็ยาวๆหน่อยยาวประมาณ20นาทีผมก็หันนู่นหันนี่เหลือ7นาทีกด Export Render ออกมานะครับใช้เวลา Export คลิป7นาทีประมาณ2นาทีเสร็จนะครับซึ่งอีกสิ่งที่ต้องคอนเซิร์นคือเรื่องความร้อนใช่ไหมครับของพวกนี้นะครับตัวนี้เขาก็จะมีตัวแฟนโปรไฟล์มาให้เลือกอันแรกก็เป็น Whisper Mode นะครับโหมดเงียบอันนี้คือผมเปิดเลยเวลาผมต้องการทำอะไรที่มันแบบต้องการความเงียบหรือเวลาผมพกไปทำงานข้างนอกแบบในร้านอาหารร้านกาแฟอะไรที่มันเงียบๆหน่อยนะผมก็จะเปิดตัวนี้ซึ่งเวลาผมอยู่นั้นผมก็จะไม่ได้ทำงานอะไรหนักหนาอยู่แล้วซึ่งความร้อนที่เกิดขึ้นมันก็จะไม่ได้เยอะนะซึ่งนี้แฮปปี้ต่อมา Standard Mode ก็คือโหมดปกติที่เปิดนะครับเขาก็จะปรับความเร็วพัดลมตามการใช้งานอะไรปกตินะเสียงที่ได้ก็แบบโอเคแทบจะไม่ได้ดังเลยนะครับถ้าดังก็ไม่ได้รบกวนอะไรเยอะแยะนะค่อนข้างเบาตัวต่อมา Performance Mode นะครับอันนี้ผมจะเริ่มเปิดแล้วถ้าต้องการประสิทธิภาพดีๆนะครับเวลาที่ทำงานแบบจริงจังอยู่บ้านแล้วตัวสุดท้ายคือตัว Full Speed Mode อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากคือเขาเปิดแบบเต็มที่ที่สุดเลยนะครับซึ่งอันนี้ที่ผมลองตัวพัดลมตัว CPU ครับจะทำงานอยู่ที่ 7,000 RPM นะครับส่วนตัวที่ GPU นะครับจะ 7,100 7,200 นะครับแกว่งไปแกว่งมาไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับซึ่งนี้เขาเคลมมาว่าเสียงพัดลมดังสุดไม่เกิน40เดซิเบลนะซึ่งผมใช้ถามว่ามันถึงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่มีที่วัดนะครับถามว่ามันดังแค่ไหนก็มีแบบบางทีก็มีคนทักกันว่าพัดแบบเสียงตกฝนตกหรือเปล่าเสียงมันจะเหมือนกับเวลาเราอยู่ในอาคารที่แบบปิดสนิทเปิดแอร์นะครับแล้วพอเสียงฝนตกข้างนอกจะได้ยินมาเสียงประมาณนั้นถามว่าดังมากไหมก็ไม่ได้มากนะผมว่าผมโอเคอยู่ซึ่งดังอันเนี้ยมันจะดังเวลาที่แบบเริ่มทำงานแบบหนักๆที่มันมีความฟูลสปีดนิดนึงนะครับผมซึ่งถ้าผมเปิดเป็นสแตนดาร์ดเนี่ยมันแทบจะไม่ดังเลยแต่พอเปิดเป็นperformance นะครับมันจะเริ่มมีแบบที่ช่วงที่แบบดังจนคนทักบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเปิด performance เนี่ยเหมือนเขาพยายามจะควบคุมอุณหภูมิภายในเครื่องนะครับไม่ให้เกิน90บางทีเหมือนกับเขาพยายามควบคุมแบบว่าไม่ให้เกิน85แต่เต็มที่ได้ถึง90อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยเขาสามารถเอาไปทำได้ในแอปที่ชื่อว่า Pro Art Creator ครับคือเปิดมาหน้าแรกปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเป็นโซนควบคุมเครื่องพร้อมกับตัวรายละเอียดต่างๆของเครื่องมาครบครันเลยนะครับอุณหภูมิความร้อนการใช้งานต่างๆนะครับคือครบแล้วก็ออกมาดูง่ายอีกฟีเจอร์นึงที่ผมชอบในตัว Pro Art นะครับก็คือตัว Work Smart นะคือแบบเราสามารถจัดกลุ่มแอปได้สมมุติปกติเราจะทำงานใช่ไหมเราจะต้องเปิดแอปเหล่านี้นะครับ1 2 3 4 5เราสามารถจัดกลุ่มแอปเนี่ยแล้วเรากดทีเดียวปุ๊บเขาก็จะเปิดปุ๊บมาให้ครบเลยอันนี้สะดวกอันนี้ผมชอบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพวกผล benchmark กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงก็สำหรับตัว SSD นะครับที่เป็น NVMe PCI Express 4นะครับผมตัวนี้เทสตัว Crystal Disk Mark นะครับตัวนี้ลีดอยู่ที่ 6,500 นะครับไลท์นี่เกือบ 5,000 เลยนะครับนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็ต่อมาคือเทส PC Mark 10 นะครับ X10 นะก็เป็นการเทสแบบจำลองการใช้งานเห็นคะแนนนี่แบบโอ้โหสุดยอดมากตัว Essential นะครับทำงานทั่วไปนะครับก็อยู่ประมาณ 11,500 นะครับอันนี้ปกตินะครับเห็นกันได้ทั่วไปตัว productivity นะครับซึ่งปกติเขาก็จะมีการใช้งานที่หนักขึ้นดังนั้นคะแนนมันปกติรุ่นทั่วๆไปจะเห็นกันนะครับคะแนนก็จะดรอปมาจากตัว essential ใช่ไหมแต่อันนี้คือคะแนนแบบเรียกว่าใกล้เคียงกันเกือบจะเท่ากันอยู่ที่ 11,500 ประมาณเหมือนกันนะครับคือแบบโหเรียกไม่หนีกันเลยต่อมา digital content creator นะครับก็คืองานฝั่ง creator เลยซึ่งปกตินะครับพอพวกนี้ปุ๊บมันใช้งานหนักขึ้นใช่ไหมคะแนนควรจะดรอปลงอีกกลายเป็นว่าคะแนนมันสูงขึ้นครับคะแนนอยู่ที่ 12,900 อะครับและสุดท้ายคือเกมมิ่งซึ่งปกติเกมมิ่งเนี่ยมันจะดรอปเยอะสุดเลยเพราะมันใช้สเปคแต่ตัวเนี้ยคะแนนแบบพุ่งเวอร์เลย 21,150 นะครับอันนี้ต้องขอบคุณกับตัว RTX 4060 ที่เขาใส่มาเลยนะครับคือแบบรีดกันแบบได้สุดๆไปเลยที่ดีมากันบ้างนะครับก็ถ้าเป็นตัว Time Spy ปกตินะครับตัวนี้คะแนนอยู่ที่ 1852 นะครับคือถ้าเป็นตัว Time Spy Extreme นะครับคะแนนก็จะดรอปลงมาครึ่งนึงนะครับเหลือ 5,071 นะครับซึ่งก็ถือว่ายังสูงอยู่ดีนะครับผม
แล้วเขาก็จะมีตัวที่เป็น estimate gaming frame rate นะครับก็คือเป็นแบบว่าเอาคะแนนมาแล้วก็ลองคำนวณดูว่าถ้าเอาตัวนี้ไปเล่นเกมแล้วก็จะได้ frame rate ประมาณเท่าไหร่นะครับ Battlefield 5 ตัวนี้คือ frame rate 95 บวกเลยนะครับเรียกว่าเล่นลื่นแน่นอนแล้วตัวนี้ก็ได้ไปเทสตัวพอร์ตRoyalด้วยนะครับคือตัวนี้คือเทสตัว Ray Tracing เลยนะครับผมคะแนนก็แบบอลังการเหมือนเดิมเลยครับ 5,846 นะครับก็ใช้ได้เลยครับผมสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็ต้องใช้ที่ชาร์จของเขานะครับที่เขาให้มานะครับก็ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับตัวนี้200วัตต์เลยนะครับผมก็คือตัวนี้ชาร์จ Type C ไม่ได้นะผมลองชาร์จ Type C แล้วครับชาร์จเข้านะครับผมแต่ว่าแบตมันจะลดเพราะว่าไฟที่มันจ่าย Type C มันไม่พอนะครับมันต้องนี่เท่านั้นนะครับมันถึงจะพอเพียงนะครับสรุปดีกว่านะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับระบบประทับใจนะครับหน้าจอดีนะครับประสิทธิภาพแรงแบบสะใจมากๆเลยทั้งหมดนี้สามารถยัดเข้าไปอยู่ในเครื่องไซส์เท่านี้ได้นะครับแล้วก็เนื่องจากการควบคุมคือดีนะครับผมเรียกว่าใครที่ซื้อไปCreator ผมว่าสบายเอาอยู่ทุกงานนะครับเทียบกับราคาผมว่าราคามันไม่แรงนะครับราคาประมาณนี้ได้เท่านี้นะครับผมที่แบบนิดนึงสำหรับผมก็คือมันต้องใช้ที่ชาร์จแยกของตัวเองซึ่งปกติแล้วผมเป็นคนที่ชอบชาร์จทุกอย่างผ่าน Type C ใช้หัวแกนชาร์จใช่ไหมแต่ตัวนี้มันไม่พอจริงก็เข้าใจได้แหละนะเพราะมันมันต้องใช้ไฟเยอะก็อาจจะต้องยอมพกเพิ่มนิดนึงย้ำอีกรอบราคาอยู่ที่ 65,990 บาทครับผมกับ ASUS ZenBook Pro 14 OLED นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อที่คำอธิบายคลิปไปกดกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับกดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ